พี่น้องเอ๋ยหันมาฟังเป็นวันวันนะครับตั้งแต่เขาเรื่องของสีพ่นข่าวมโนราเรียกเขามีสมอนทับเขาตอนทับซึกแล้วกลับมาหาดอกเมียนี้ได้ยิ่งข่าวแถบสิบตีมโนราอันนี้แล้วทับขึ้นคงเอาเนื้อย้อนอุบายให้แปดเปื่อนจากโคราให้เขาถิ่มว่าเป็นการลี้เมืองน่านชักหาบ่ท่านใดจับปีกขาวเราบินให้เกิดกิเลยขึ้นบ้านเขาความอยากมาหอดต้องเสือว่าสีบนข่าวสิจ้าว่าจังไหนสุดแล้วโอ้การดาสับที่มาเกิดอย่าละเลยที่ชายอยู่เดียวเพียงมองบอกไปแล้วจะกลับมาหางามนอนใจพี่รุนร้อนดังเพื่อนนางเฮากลางใจอยู่แดนใดข้างตามไปแน่สุดสายตาโอ้ดาลิกาโนราเจ้าอยู่แห่งไหนบอกเธอแล้วนานห่างตัวเลือนขาดใจไม่ว่าอยู่แห่งไหนที่จะตามไปให้พบหน้าตัวข้าพเจ้าเองมีนามว่าภาษีสุทนโอรสเข้าอาทิตย์ยาวงผู้ของเมืองปัญจนครหลังจากข้าพเจ้าได้กลับจากศึกสงครามข้าพเจ้าก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดข้าพเจ้าจะได้ออกตามหามโนราเมียสุดที่รักทันทีเมื่อว่าหนทางสีไก่ยากไก่เที่ยงไก่ต่างที่กระสีออกตามหานักมโนราโอ้ยโดราสีคนทางสีขาวตามเมียมีคนนั่งบ่แล้วที่เป็นแก้วยังไงนางห้องให้หาคุณตัวนัวผัวเจ้าคือสีทอนผู้แลบนดินแก้วเลี้ยวไปกลางทางโค้งนั้นเป็นเดินเพราะสีวันทับเขาไปท้องหวยของเขาโอ้เรามันมองเศร้าเมื่อใดอยู่ตรงนั้นจนตายในชีวาน้ำตาโซลมโซตามกระทงให้ทุกแห่งนั้นไอ้ข้าจังเป็นเจ้าคุณคือแทนเพียงล่างจังบ่ละเท่าบ่ซาเท่าบ่ซาสิเฝ้าฟังเร็วไว้เฮียนทุกเรื่องบานใจที่สิไปให้ตามองที่สิไปให้ตามน้องหลังจากตามหามโนราได้ถึงเวลา7 ปีที่กับบ่หอดบ้านเมืองของมโนราเอ้ยกลับบ้านเมืองเข้าเถอะกลับบ้านเมืองกับพี
สวด